ถ้าคุณเดินไม่ได้เดือนหนึ่งจะใช้ชีวิตยังไงเราตกบันไดกระดูกหักแบบหักเลยพออุ้มหมาลงไปฉี่ก็เลยต้องผ่าตัดและงดเดิน1 เดือนนี่ก็เลยเป็นโอกาสดีที่เราจะเอาอุปกรณ์ศิลปะทั้งหมดที่เรามีในบ้านมาฝึกวาดรูปกันใหม่อีกครั้งมาดูซิว่าถ้าเราใช้อุปกรณ์และสีทั้งหมดเราจะได้รูปภาพแบบไหนใน1 เดือนนี้กฎของการอยู่บ้านเนี่ยง่ายมากก็คือ1 เดือนแรกเราห้ามลงน้ำหนักเท้าด้านนี้เด็ดขาดแล้วก็1 อาทิตย์แรกเราควรจะอยู่แต่บนเตียงซึ่งตอนนี้เรากำลังพยายามเปลี่ยน area เตียงของเราให้เป็น living working and entertainment area ที่จะสามารถให้เรามีชีวิตอยู่ได้1 อาทิตย์โดยที่ไม่เบื่อและทำงานต่อไปได้และเราต้องไม่ใช้ขาถ้าใครสงสัยว่าตอนนี้เราเคลื่อนที่ไปมาในบ้านยังไงเราใช้รถเข็นอีเกียที่เป็นที่เก็บอุปกรณ์ศิลปะเราวางเท้าลงไปที่ชั้นสุดท้ายเสร็จแล้วก็เข็นไปมา โอ้ my god ปลั๊กเราอยู่ตรงนั้นดังนั้นโต๊ะทำงานเราต้องอยู่มุมนั้นโต๊ะมันหนักอย่างนี้วะตอนประกอบจำได้ว่ามันไม่หนักขนาดนี้นี่ชูฉี่เหรอชูไม่กระดาษที่เราจะใช้สีน้ำมันสีกวอชและอะไรต่างๆเราจะอยู่ในรถเข็นนี้ที่เลื่อนไปมาได้ถ้าเราต้องไปห้องน้ำหรือไปไหนมาไหนเราก็จะขึ้นรถเข็น X-Men อันนี้ไปเพื่อเดินทางอันนี้มุมทำงานของเราที่มี charging station อยู่ตรงนี้แล้วก็เราว่าโอเคแล้วนะเราว่าเราสามารถใช้ชีวิตอยู่บนเตียงนี้ได้1 อาทิตย์จริงๆโอเค area ของเรา settle แล้วเราก็มาเริ่มวาดรูปกันเลยดีกว่าค่ะเพราะว่าเราจะไม่อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆมันจะเศร้า go โอเคเราต้องเดินไปหยิบกล้องสินะโอเคค่ะทุกคนได้ค่ะเป็นยูทูบเบอร์ต้องอดทนนะคะ อุปกรณ์แรกของวันนี้ก็คือดินสอค่ะคือจริงๆเวลาสเกจอะมันไม่ต้องวาดละเอียดขนาดนี้ก็ได้นะแต่อันเนี้ยเราไม่ได้สเกจละเราคือ drawing เลยแต่ถ้าเกิดเราพูดถึง drawing เนี่ยภาพในหัวหลายๆคนก็จะเป็นการ drawing ด้วยดินสอดำโดยเฉพาะดินสอ EE ที่แบบนักศึกษาศิลปะเขาทำท่าเท่ๆแล้วก็ drawing กันใช่ไหมคือเราอ่ะไม่ถนัด drawing ด้วยดินสอแบบนั้นเราจะถนัด drawing ด้วยดินสอกดมากกว่าแล้วก็เลือกความเข้มของไส้ดินสอไปเรื่อยๆเอาI'm so sorry ซึ่งพอเราใช้ไส้สีๆอย่างเงี้ยข้อดีของมันก็คือต่อไปพอเราลงสีเช่นตรงปลาอย่างเงี้ยเราดออิ่งสีน้ำเงินไปแล้วเราก็ตั้งใจจะลงสีฟ้าอยู่แล้วใช่ไหมสีมันก็จะไปด้วยกันกับเส้นสเกจมันก็เหมือนแบบเราแค่เพิ่มน้ำหนักไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็มันทำให้เราเห็นภาพรวมของงานตั้งแต่ตอนสเกจเลยว่าโอเครถจะเป็นสีแดงหน้าปลาจะเป็นสีฟ้าหน้าสีอันนั้นจะอยู่ตรงนี้นะอะไรเงี้ยก็เป็น1 ในเทคนิคที่ดีถ้าเกิดว่าอยากลองใช้ก็ราคากระปุกละ55เองก็ใช้ได้นานมากหาซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนทั่วไปเลยวันนี้เราก็จะอยู่กับการ drawing ให้ถึงขีดสุดค่ะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาลงสีกันสีที่เราจะใช้วันนี้นะคะก็คือสีน้ำไอ้แบบนี้ค่ะจะแบบที่ปันใช้บ่อยกว่าก็คือซื้อสีน้ำเป็นหลอดมาเราบีบใส่ถาดเองเหมือนปันชอบสีไหนของยี่ห้อไหนปันก็จะซื้อมาบีบผสมเองมันก็จะได้พาเลตที่เหมาะกับเรามากกว่าซึ่งก็แล้วแต่เลยว่าใครจะชอบแบบไหนนะคะเราก็จะใช้สีฟ้าที่ฟ้ามากช่วยแกล้งทำเป็นว่าเห็นเลยเถอะฟ้ามากอันนี้นะคะคราวนี้เราจะลงสีจากพื้นหลังก่อนค่ะเพราะว่าเราอยากให้สีพื้นหลังเนี่ยเขาคลุมโทนทั้งภาพที่เราทำตอนนี้นะคะคือการลงสีแบบ wet on dry ค่ะก็คือเอาสีเปียกทาลงบนกระดาษแห้งanyway เรายังไม่ได้เล่าให้ฟังเรื่องที่เราเท้าหักเลยนะเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังไปพร้อมกับวาดรูปนี้ไปนะคะก็คือเรื่องก็มีอยู่ว่าคือเหมือนตอนประมาณตี 1เราตื่นเพราะว่าชูร้องเราก็เลยแบบพาชูลงไปฉี่ใช่ไหมเสร็จแล้วมันง่วงอ่ะมันตี 1อ่ะเราก็เลยแบบอุ้มชู2 มืออย่างเงี้ยเราก็หลับตาเดินลงบันไดเสร็จแล้วเราก็ลื่นพอเราลื่นอ่ะแล้วเราอุ้มชูอยู่ในมือเราก็เลยแบบไม่กล้าไปจับราวบันไดเพราะว่าเรากลัวชูหล่นกลัวมันเจ็บอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นเบบีเราก็เลยแบบกอดชูไว้อย่างเงี้ยแล้วก็ลงไปเลยแล้วแบบตอนนั้นนะก็คือรู้สึกเลยว่าแบบเจ็บมากแบบเจ็บแบบร้อนขึ้นมาชาขึ้นมาไม่รู้ใครเคยเป็นไหมพอเรารู้สึกอย่างนั้นใช่ปะเราก็แบบพยายามลุกขึ้นมาก็
ก็ลุกไม่ได้แล้วยิ่งพยายามลุกมันก็ยิ่งเจ็บขึ้นเรื่อยๆเจ็บจนหน้ามืดอะแต่ก็ไม่ได้เป็นลมนะแค่แบบรู้สึกหน้ามืดขึ้นมาอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าเราคิดไปเองเราก็ไม่อยากให้คนอื่นมาเป็นห่วงเราเนอะปะก็จะแบบไม่เป็นไรไม่เจ็บอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบโอเคเดี๋ยวเราจะนอนอยู่ตรงนี้สักพักนึงก็แล้วกันแล้วเดี๋ยวสักพักนึงมันอาจจะดีขึ้นแล้วก็เลยนอนลงไปเลยไว้ที่พื้นแล้วเราก็น่าจะหลับไปประมาณแบบครึ่งชั่วโมงนึงอะไรเงี้ยหลับแล้วลุกขึ้นมาแล้วก็พยายามยืนมันก็ยืนไม่ได้เราก็เลยอุ้มชูอย่างเงี้ยแล้วก็คลานขึ้นบันไดมาแล้วก็ขึ้นมานอนบนเตียงแล้วก็คิดว่าไม่เป็นไรแบบมันอาจจะแค่แบบพลิกอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าตื่นมามันก็น่าจะดีขึ้นพอตื่นเช้ามาปรากฏว่าแบบเท้าอ่ะมันบวมแล้วมันกลายเป็นแบบม่วงเหลืองฟ้าคือมันเป็นทุกสีที่ผิวคนจะเป็นได้อะแล้วเราก็เลยลองลงจากเตียงคือเป็นโมเมนต์ที่แบบเท้าแตะพื้นปั๊บคือแบบอ้าวเราก็เลยไปโรงพยาบาลหมอเขาก็คิดว่าเราไม่เป็นไรมากเหมือนกันเพราะเราก็คือไปถึงแล้วก็บอกว่าแบบเจ็บเท้ามากเลยค่ะเมื่อวานหกล้มอะไรอย่างเงี้ยพอเอ็กซเรย์เสร็จหมอก็เดินถือฟิล์มเอ็กซเรย์มาอย่างเงี้ยเปิดพม่าแล้วก็พูดว่าหักค่ะแบบหักขาเลยมันไม่สามารถจะพูดอย่างอื่นได้แล้วเพราะว่ากระดูกเรามันแยกออกจากกันอย่างเงี้ยก็นั่นแหละเราก็ผ่าอะไรไปแล้วเราก็นอนโรงพยาบาลคืนนึงรวมการอุ้มชูลงไปฉี่แล้วตกบันไดครั้งนี้นะคะเราเสียค่าผ่าตัดไปทั้งหมด 260,000 บาทค่ะทุกคนแต่โชคดีที่เราทำประกันไว้สิ่งที่คุณจะได้จากเรื่องนี้ก็คือ2ประเด็น1อย่าประมาทเวลาเดินเหิน2ก็คือทำประกันเอาไว้ค่ะวันนี้เราจะมาวาดสีกวอชกันค่ะที่เราทิ้งไว้เมื่อวานก็คือเราวาดสีน้ำไว้ประมาณนี้ใช่ไหมคะจะเห็นว่าเราใช้สีน้ำไปเยอะมากเพราะว่าพอลงสีน้ำไปแล้วปั่นรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นเอฟเฟกต์แบบที่ปั่นอยากได้สำหรับภาพนี้ด้วยความที่ปั่นอยากให้ภาพมันดูแบบซิตี้ป๊อปสีดูแน่นๆเนียนๆสดๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าใช้สีกวอชน่าจะเหมาะกว่าวันนี้ก็น่าจะเป็นอีก1เซสชั่นที่เราวาดกันยาวๆค่ะอัปเดตอาการเท้าหน่อยวันนี้เราทำอย่างนี้ได้ขยับนิ้วเท้าได้แล้วแต่ว่ายังขยับนิ้วก้อยไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันเหมือนมันหักตรงเนี้ยก็ไม่เจ็บไม่ปวดอะไรขนาดนั้นนะแต่ก็ค่ะก็ต้องอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆมาเริ่มวาดรูปกันเลยดีกว่าคนจะบอกว่าสีกอชอะมันเหมือนกึ่งกลางระหว่างสีน้ำกับสีอะคริลิกใช่ไหมแต่เรารู้สึกว่าสีกอชเหมือนสีโปสเตอร์มากกว่าก็คือเป็นสีที่เป็นแป้งใช้ง่ายคุมง่ายแล้วก็มีความทึบแสงถ้าใครชอบวาดรูปแนวสีแบนๆตัดกราฟิกอะเราว่าน่าจะชอบสีกอชมากกว่าสีน้ำแล้วมันคุมง่ายกว่าด้วยส่วนเราชอบใช้ทั้ง2อันนี้ผสมกันตอนแรกที่เรานึกว่าเราจะต้องอยู่บ้านนานๆเราก็นึกว่าเราจะเบื่อนะแต่ว่าพอมันมีรูปวาดหรือมีอะไรให้ทำแบบมีเป้าหมายว่าโอเคฉันจะทำนี้ให้เสร็จอะไรเงี้ยก็ไม่เบื่อขนาดนั้นเหมือนใจไม่ได้โฟกัสที่อาการป่วยมากเท่าโฟกัสที่รูปวาดซึ่งเป็นเรื่องดีถ้าเกิดว่าเราอยู่เฉยๆโดยที่ไม่ทำอะไรเลยแบบนอนรอหายป่วยอย่างเดียวเราน่าจะซึมมากเราว่าเวลาป่วยถ้าเกิดว่าจิตใจมันเหี่ยวมันเบื่อมันจะยิ่งป่วยหนักกว่าเดิมเรียกว่าเป็นความโชคดีของคนที่มีศิลปะในใจก็แล้วกันเราอะนะวาดรูปสีแดงสีเหลืองสีน้ำเงินบนเตียงขาวได้โดยที่เตียงไม่เลอะเลยทุกคนบ้าไปแล้วนี่คือความสามารถพิเศษแต่ดูมือเราดิจิวอยากลองวาดปะอยากมีวาดยังไงลงสีตามช่องชิตมันจะออกมาเป็นยังไงแม่มาลองวาดไหมแม่เซฮายอุ๊ยจนถึงขีดนี้เหรอพี่ปันอะไรนะคะทุกคนเพราะว่าศิลปะเป็นเรื่องง่ายใครๆก็สามารถวาดรูปได้ถ้าใครสนใจที่จะเรียนศิลปะก็สามารถซื้อคอร์สเรียนศิลปะได้ค่ะเดี๋ยวถ้าปันลงแม่จะเรียนกับปันแม่จะซื้อหรอซื้อเสียเงินด้วยเหมือนเปิดฝาหม้อthank you for your support ป้าปานป้าเดี๋ยวเราเพลนดีกว่าจะไปกินเลี้ยงเพชรโอเคไอ้หมันไส้โอเคค่ะเดี๋ยวคุณพ่อกับคุณแม่วัยเท่าไหร่แล้วนะคะตอนนี้62นะคะยังไม่ถึงเท่าไหร่จะไปเดินเล่นภูเขาหิมาลัยกันนะคะไปอานาปุรณะทุกคน say goodbye bye bye see you tomorrow กลิ่นหอมเย้ายวนนี้วัน
วันนี้เนี่ยเราจะลองใช้สีไม้กันซึ่งมันจะเริ่มเป็นสีแห้งละเดี๋ยวเราจะทำเทคนิคเอาผงสีไม้มานัวภาพนะคะไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดีคือตรงนี้เราอยากให้มันลงน้ำหนักสวยๆเกลี่ยๆเหมือนสีน้ำแต่ว่าเรากลับไปใช้สีน้ำไม่ได้แล้วใช่ไหมเพราะเราตกลงกันเอาไว้วิธีที่ทำได้เนี่ยก็คือเราเอาสีไม้มาปาดด้วยคัตเตอร์แล้วก็ใช้กระดาษทิชชู่ฝนสีไม้ลงไปอะค่ะมันจะทำให้สีไม้กลายเป็นเหมือนสีฝุ่นเราก็จะได้เป็นสีแบบนวลๆอย่างนี้ซึ่งสวยมากเห็นไหมอุ้ยปากกามันแขนไม่ติดอ่ะไอ้ปากกาอย่างเงี้ยพอมันโดนพวกสีต่างๆมันคงแบบเป็นเศษมาติดแล้วมันก็เลยทำให้หัวมันแห้งเร็วกว่าที่ควรมั้งเรามีชัปปี้กับมีอายไลเนอร์เราลองใช้อายไลเนอร์ดูไหมเฮ้ยบ้าหน้าสวยด้วยตายแล้วเราได้เจอสิ่งใหม่ที่ใช้วาดรูปแล้วดีด้วยความที่ reference งานนี้ของเราเป็นภาพ City Pop ใช่ไหมเราก็เลยอยากทำพวกคอนเฟตติปลิวๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดอยู่ว่าเราใช้สีเทียนได้ไหมนะเพราะว่าสีเทียนมันก็น่าจะเขียนขึ้นไปแล้วมันอยู่บนในพวกนี้ได้เสร็จแล้วเราก็จะใช้อายไลเนอร์ตัดเส้นคอนเฟตติต่างๆอายไลเนอร์ใช้ดีมากจนตกใจว้าโอเคและนี่ก็คือภาพที่ใช้อุปกรณ์ทั้งหมดที่มีในบ้านมาวาดค่ะซึ่งเราว่าภาพนี้ก็น่ารักสดใสดีนะคือไม่ได้ดูเป็นงานลายเส้นเราขนาดนั้นแต่เราคิดว่าเทคนิคที่เจอในเนี้ยก็คือเอาไปใช้กับงานต่อๆไปได้แน่ๆถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะเป็นเจ้าของภาพที่ปั่นวาดในคลิปนะคะก็สามารถอ่านรายละเอียดในคอมเมนต์ได้นะคะว่าทำยังไงได้บ้างสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบายเนื่องจากตอนนี้เป็นตอนจบคลิปแล้วก็มีแม่มีจิวมีครอบครัวอยู่ตรงนี้ทุกคนนะคะก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ค่ะ